น้องหมวยอรพันธ์ครับแล้วบอยยังไม่ได้รับบทเป็นสร้อยแก้วนะครับนางข้ามที่หลงรักนะครับองค์วีรศิลป์เจ้าศึกอันนี้คนลำเป็นอีบ้าเขาเข้าไปนั่งถึงไหนแล้วถ้าถูกใจนักบอกกันนานๆแล้วให้พี่เชิญมาชิมให้พี่เชิญชิมคนเดียวหรอคนอื่นชิมไม่ได้เลยใครชิมก็ได้พี่จ๋าพอเริ่มต่อเป็นสาวนะก็เริ่มมีความรักเป็นของธรรมดาก็โตแล้วน้องก็แอบรักพระองค์ท่านวีรเสนแต่ว่านั่นไงเนื้อคู่ที่แท้จริงอยู่นี่